มาดูเด้อพี่น้องคะน้าทะเลอย่างงามเลยจ้านี่จ้ะคะน้าทะเลทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่คะน้าทะเลในต่างแดนนะจ้าอยู่บนชายหาดนะจ้าผักปลากินได้นะจ้างามจริงเลยจ้านี่จ้ะเคี้ยวขจีผักปลากินได้นะจ้าในต่างแดนงามจริงเลยจ้า